นั้นนั่งเครื่องบินครับจากสนามบินดอนเมืองจะลงที่สนามบินภูเก็ตใกล้จะถึงแล้วครับก็กัปตันก็ประกาศว่าตอนนี้เรามีพายุทัศนวิสัยไม่ดีไม่สามารถลงจอดได้ทีนี้ก็เลยหันไปหน้าต่างพอดีก็เห็นเป็นพายุงวงช้างกำลังหมุนเอาน้ำขึ้นมาบนฟ้าพอดีตัดสินใจถ่ายคลิปไว้หลังจากนั้นก็บินเข้าไปในกลุ่มเมฆที่เป็นฝนก็รู้สึกกลัวเหมือนกันครับตอนนั้น